ทำไม24ชั่วโมงของแต่ละคนถึงไม่เท่ากันล่ะสวัสดีครับผมเกมนะครับวันนี้ผมอยากจะมาคุยท็อปิกที่ผมเชื่อว่าเป็นประเด็นแล้วก็เป็นเนื้อหาที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าผมเคยผ่านจุดที่เรียกว่าอะไรทำงานไม่เสร็จสักทีมีเดดไลน์ต้องทำจนแบบใกล้เดดไลน์แล้วค่อยทำงานส่งอาจารย์ให้งานมาเกือบเป็นวีคเป็นเดือนแต่ผมเพิ่งมาค่อยทำเดดไลน์หรือว่างานที่ผมทำในแต่ละวันที่มี to do list เป็นแบบ10-20 อย่างใน Google Calendar เนาะซึ่งผมจะโชว์ให้หลังจากนี้แต่ผมไม่เคยทำงานนี้มันเสร็จสักทีผมไม่เคยทำมันจนแบบเฮ้ยครบ20 list พอดีนะเก่งมากวันนี้ทำครบ20 list ผมเคยผ่านจุดนี้มาแล้วผมรู้ว่าการที่คุณมีงานเยอะมากมันเป็นสิ่งที่ดีครับผมต้องบอกงี้เพราะว่าการที่คุณไม่มีงานเลยแล้วก็คุณไม่รู้ว่าคุณต้องทำอะไรในแต่ละวันมันเป็นสิ่งที่ไร้จุดหมายมากกว่าการที่คุณมีงานเยอะแล้วคุณทำมันไม่เสร็จโอเคไหมการทำย่อมดีกว่าการที่ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วเสมอเนาะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือถ้าคุณอยู่จุดเดียวกับผมจุดที่คุณมีงานเยอะมากคุณมีอะไรที่ต้องทำเยอะมากแต่คุณทำไม่เสร็จสักทีผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ทำไม่เคยเสร็จผมเป็นคนหนึ่งที่มี to do list เต็มไปหมดใน Google Calendar มีงานที่ต้องทำของลูกค้าจากเพื่อนพนักงานหรือว่าแม้กระทั่งคนที่เป็นหัวหน้าผมที่เขาให้ผมทำงานต่างๆผมมีงานที่ต้องทำเยอะมากโอเคไหมคือผมเชื่อว่าคุณก็เป็นคนนั้นเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะมาคุยมากๆว่าคุณจะทำยังไงที่คุณจะสามารถทำงานนั้นให้เสร็จทำงานนั้นให้มันแบบบรรลุสักทีว่าโอเคกูตัดสินใจแล้วนะทำงานนี้ให้เสร็จไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ผมยินดีด้วยผมจะแชร์เทคนิคที่ผมใช้อาจจะยังไม่ 100% สำหรับผมแต่ผมมั่นใจว่าถ้าคุณเอา3เทคนิคนี้ไปใช้ชีวิตคุณจะทำงานได้เสร็จเร็วขึ้นและมันมากขึ้นอย่างแน่นอนโอเคไหมแต่ก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณเข้าใจสิ่งคอนเซปต์หนึ่งก่อนคอนเซปต์นี้คือคำว่า productivity คำว่า productivity คืออะไร productivity คือการที่คุณทำงานที่คุณต้องทำจนเสร็จเป็นตัวชี้วัดชัดเจนว่าคุณทำงานนั้นบรรลุหรือเปล่าฉะนั้นถ้า productivity ของแต่ละวันของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันถูกปะ productivity มันเกิดมาจากที่คุณมีเวลาเท่าไหร่คูณกับงานที่คุณเสร็จโอเคไหมเช่นคุณมีเวลาสมมติ24ชั่วโมงเหมือนกันแต่คุณทำงานเสร็จไปแค่10อย่างโอเคไหมฉะนั้นคุณก็ได้ productivity อยู่ที่240หน่วยเงี้ยผมยกตัวอย่างให้ฟังแต่ในขณะที่บางคนมี24ชั่วโมงแต่เขาเสร็จไปเกือบ15หน่วยงานเสร็จไป15อย่างมันแปลว่าเขาทำงานนั้นเนี่ยเสร็จมากกว่าคนทั่วไปนึกออกปะฉะนั้นคอนเซปต์ที่ผมกำลังจะสื่อว่าเปลี่ยนจาก24ชั่วโมงเป็น30ชั่วโมงความหมายที่ผมจะสื่อคือการที่คุณทำงานได้มากขึ้นคุณทำงานได้สำเร็จมากขึ้นด้วยเวลาเท่าเดิมเพราะคุณไม่สามารถเป็นเวลา24ชั่วโมงได้ถูกปะคุณไม่สามารถทำให้24ชั่วโมงเป็น30ชั่วโมงอะไรก็ได้นึกออกปะผมต้องพูดตรงๆว่ามันไม่สามารถทำได้จริงๆนึกออกไหมคุณเปลี่ยนได้อย่างเดียวคือ productivity คืองานที่คุณสามารถทำให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นได้ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟัง3เทคนิคที่ผมใช้เรามาคุยเทคนิคแรกกันเลยดีกว่าเทคนิคแรกคือ discipline โอ้หลายๆคนก็พูดว่าโอเคมันเป็นเรื่องเดิมอีกแล้วเรื่องวินัยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะพูดตรงๆเลยครับว่าวินัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องมีแต่ผมจะไม่คุยกันถึงนิยามหรือว่าความหมายของมันนะผมอยากจะคุยกันถึงคำว่า emotionless แทนการตัดอารมณ์ของคุณทิ้งการตัดสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่คุณแบบไม่อยากทำคุณตัดอารมณ์ของคุณทิ้งในการที่คุณจะต้องทำงานที่สำคัญนั้นนึกออกปะเช่นสมมติคุณอยากไปยิมคุณก็ไปได้ถูกไหมแต่วันไหนที่คุณไม่อยากไปยิมวันนั้นวันที่เตียงดูดเหลือเกินเตียงนุ่มเหลือเกินอยู่ๆเตียงก็นุ่มมากคุณง่วงมากฝนมันตกอีกแต่คุณไม่ได้เปลี่ยนชุดเมื่อคืนคุณยังไม่ได้อาบน้ำเมื่อคืนคุณเพิ่งไปกินเหล้ากับเพื่อนมาเมื่อคืนคุณไม่โอเคเลยแต่แล้วยังไงหรอถามตัวเองต่อแล้วถ้าไม่ไปวันเนี้ยพรุ่งนี้จะไปไหมถ้าวันนี้วันที่ยากคุณไปได้แล้ววันที่ง่ายคุณจะไปได้ง่ายขึ้นเชื่อผมดิวันที่คุณเหนื่อยมากๆแล้วคุณท้อมากๆแล้วคุณไปคุณโชว์อัพคุณทำให้เห็นว่าดิสซิปลินคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณงานหนึ่งที่ผมเกลียดที่สุดและงานนึงที่ผมไม่ชอบเลยก็คือการไปยิมมันเป็นงานที่ผมต้องทำทุกวันไปทุกวันอาจจะมีบางวันที่หยุดแต่แทบจะ6วันต่อสัปดาห์ผมพยายามไปให้ได้ทุกวันตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลแต่ผมเชื่อว่ามันคือการที่ทำให้สุขภาพของแต่ละคนดีขึ้นทำให้ชีวิตของคุณและสุขภาพจิตใจร่างกายดีขึ้นเสมอและมีคำนึงที่ผมอยากจะแทรกให้คุณและเป็นคำคมที่ผมชอบมากและผมเอามาใช้ในชีวิตประจำวันคือคำว่า discipline is doing what you hate to do but do it like you love it ความหมายนี้เป็นคำพูดของคุณไมค์ไทสันเนาะคือการที่คุณทำในสิ่งที่คุณเกลียดมากแต่คุณทำมันเหมือนว่าคุณรักมันเลยวินัยคือสิ่งนั้นเลยครับวินัยคือการทำสิ่งที่คุณเกลียดมากๆคุณไม่อยากทำมันเลยแต่คุณทำมันอย่างดีด้วยเพราะคุณรักมันทั้งที่คุณเกลียดมัน
มันอาจจะยากครับมันเป็นคำคมที่อาจจะดูซับซ้อนแล้วก็ดูแบบนึกออกว่ามันตรงกันข้ามกันแต่ว่าผมก็อยากจะสื่อให้ฟังว่าการที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนได้คุณมีวินัยและตัดอารมณ์ทิ้งทำสิ่งที่คุณเกลียดและคุณจะได้ชีวิตหรือว่าได้เป้าหมายหรือว่าได้ทำงานนั้นให้เสร็จสักทีนึกออกปะคือการมีวินัยและการ emotionless นี่คืออันดับแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับผมเลยนะอันดับที่2ที่เราจะคุยกันก็คือการที่เรามีโฟกัสโฟกัสเนี่ยผมเคยคุยกันในคลิปเรื่องของโฟกัสไปแล้วเนาะวิธีการทำให้งานนั้นที่คุณค้างไว้ตั้งนานเนี่ยทำจนเสร็จสักทีผมเคยพูดไปในคลิปนี้เนาะสามารถไปดูในลิงก์นี้ได้นั่นเองแต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อในวันนี้เนี่ยผมจะมาบรีฟคร่าวๆว่าไอคลิปที่มันยาวเนี่ยผมจะมาบรีฟให้คร่าวๆว่าผมใช้3เทคนิคในการที่คุณจะโฟกัสได้อันดับแรกคือไดเอทคุณต้องไดเอทให้เป็นซึ่งหลักการไดเอทของผมง่ายมากเลยครับตอนเช้าผมทำ IF ก็คือไม่ได้กินเนาะ intermediate fasting อะไรเงี้ย16/8แต่ผมกินมื้อเที่ยงแต่ไดเอทที่ผมอยากจะย้ำคือคุณต้องห้ามกินคาร์บมื้อเที่ยงคุณสามารถไปกินคาร์บมื้อเย็นได้ครับแต่ห้ามกินคาร์บมื้อเที่ยงอันนี้คือสำคัญที่สุดอันนี้คือการไดเอทเพราะว่าถ้าคุณกินคาร์บตอนเที่ยงคาร์บจะมีการใช้แล้วก็การเบิร์นพลังงานเยอะกว่าโปรตีนแล้วก็วิตามินหรือว่าผักอะไรพวกเนี้ยซึ่งถ้าผมแนะนำอย่างยิ่งเลยคือพยายามไม่กินคาร์บกินได้ครับแต่อาจจะกินน้อยลงหน่อยอาจจะลดลงหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้แล้วแต่คนนะครับอันนี้เป็น personality ต้องบอกตรงการที่ผมจะโฟกัสได้การที่คุณลดคาร์บตอนเที่ยงหรือบางทีบางวันผมอาจจะกินแค่วันละมื้อเงี้ยบางทีแค่มื้อเย็นมื้อเดียวซึ่งอันนี้อาจจะยากฮาร์ดคอร์ขึ้นไปหน่อยแต่คุณต้องอดทนพยายามที่จะไม่กินคาร์บในตอนเที่ยงนะเพราะว่าร่างกายมันจะได้แบบไม่เผาผลาญแล้วมันจะไม่ง่วงถ้าคนที่ลองนึกภาพดูถ้าคุณไม่กินคาร์บมื้อเที่ยงใช่ปะคุณจะแทบจะไม่มีแบบไม่หลุดโฟกัสง่ายเพราะคุณไม่จำเป็นต้องแบบใช้พลังงานในการเผาผลาญนั่นเองโอเคไหมส่วนถัดมาข้อที่2เลยก็คือการที่คุณจะโฟกัสได้นะคือการที่อยู่ที่ morning routine ของคุณตอนเช้าคุณทำอะไรตอนเช้าตอนเนี้ยแต่ละวันที่คุณตื่นมาคุณทำอะไรบ้างสิ่งสำคัญเลยคือการที่คุณจะโฟกัสได้คือการที่คุณทำงานที่สำคัญที่สุดในตอนเช้าก่อน morning routine เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยครับถ้าคุณสามารถคีปมันให้มันคงที่ได้เสมอมันก็เป็นอะไรที่ดีมากผมคนนึงที่บางทีอาจจะไม่ได้คีปได้ทุกวันแต่ผมทำมันแทบจะบ่อยมากๆในแต่ละวันที่ผมต้องตื่นมาไปยิมกลับมาปั๊บทำงานต่ออัดวิดีโอหรือว่าไปเรียนก็ตามที่มหาลัยฉะนั้นเนี่ยคือคุณมีเวลาแค่24ชั่วโมงแต่คุณทำในสิ่งที่สำคัญก่อนฉะนั้น morning routine เป็นสิ่งที่สำคัญมากอันนี้คืออันดับ2ส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะสื่อคือการที่คุณมีสิ่งที่เรียกว่า frequency ของสมองอันนี้คือเป็นคอนเซปต์เฉยๆนะอยากให้คุณเข้าใจไว้ก่อนว่าการที่คุณจะมี frequency ในการความถี่ที่มันต่ำได้ต้องบอกงี้ก่อนครับว่าสมองของเราจะมี frequency อยู่ทั้งหมด2แบบคือ high frequency กับ low frequency โอเคไหมซึ่ง high frequency ความหมายของมันคือการที่คุณทำอะไรที่มันเช่นคุณฟังเพลงบีทหนักๆคุณกินน้ำตาลเยอะๆให้มันแบบให้อินซูลินคล้ายๆกับ high frequency มันหมายถึงว่าแบบคุณ spike คุณกระตุ้นโดปามีนคุณกระตุ้นอินซูลินของคุณให้มันเด้งสูงมากคุณกินน้ำตาลเยอะๆหรือคุณแบบฟังเพลงหนักๆหรือคุณทำอะไรที่มันแบบ intense แบบเข้มข้นเล่นเกมอย่างเงี้ยคือมัน intense นึกออกปะการที่คุณมี high frequency จะทำให้คุณโฟกัสยากมากเพราะการที่คุณอ่านหนังสือมันคือ low frequency การที่คุณอ่านหนังสือคุณฟัง study with me คุณนั่งทำงานคุณโฟกัสกับการนั่ง research ทำงานวิจัยตรงนี้มันคือการที่คุณโฟกัสกับอะไรบางอย่างได้การต้องมี low frequency ฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งเลยถ้าตอนนี้คุณสมมติคุณเล่นเกมอยู่คุณทำงานที่มันหนักๆแบบไปวิ่งมาไปออกกำลังกายมาแล้วฟังเพลงหนักๆเนี่ยคุณกลับมาจะทำงานบนโต๊ะคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสกับการอ่านหนังสือเลยด้วยซ้ำคุณอ่านหนังสือไปแล้วคุณไม่ได้เข้าหัวเลยนึกออกปะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะสามารถทำให้มันเข้าหัวหรือเข้าใจได้คือการที่คุณนั่งสมาธิหรือการสงบสติอารมณ์ก่อนพยายามแบบนั่งให้หัวสมองของเราเนี่ยมัน low frequency ก่อนแล้วค่อยมาอ่านหนังสือเพราะคุณจะไม่เข้าใจเลยถ้าคุณแบบเปลี่ยนจาก high เป็น low มันเลยแบบอัตโนมัติมันจะเป็นไปไม่ได้โอเคไหมอันนี้คือเทคนิคที่2คือการโฟกัสเนาะก็อย่าลืมสามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ได้นั่นเองทีนี้เรามาดูเทคนิคสุดท้ายกันที่ผมใช้เทคนิคที่3เนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสมากแต่ผมอยากแนะนำและเป็นการเสริมให้แล้วกันคือการที่คุณมี time management แล้วก็การ time blocking นั่นเองtime blocking เนาะคือเทคนิคของการที่คุณบริหารเวลาผ่านการใช้ Google Calendar ผมจะช่วยให้ฟังเลยว่าผมช่วยเห็นเลยว่า Google Calendar ของผมหน้าตาเป็นยังไงเนาะแล้วก็สิ่งหลักเลยนะที่ผมจะสื่อคือการที่คุณมี Google Calendar คือการที่คุณรู้ว่าแต่ละวันคุณทำอะไรคุณรู้คร่าวๆว่าตอนนี้เนี่ยชั่วโมงนี้เนี่ยคุณทำอะไรชั่วโมงนี้คุณจะแบ่งไปทำอะไรบ้าง
ซึ่งจุดนี้แหละคือจุดที่คุณรู้ว่าโอเคตอนนี้ต้องทำอย่างนี้แล้วนะตอนนี้โอเคต้องทำประมาณนี้แล้วนะซึ่งมันจะทำให้คุณราฟคร่าวๆว่าโอเควันนี้คุณจะทำงานนั้นเสร็จหรือเปล่ามันอยู่ที่คุณวางแผน time blocking อาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% เพราะว่าเอาตรงผมก็ทำไม่ได้ 100% นะเอาตรงคือผมพูดตรงๆว่าผมไม่ทำ 100% แต่ผมใช้เทคนิคนี้ในการทำให้เวลาของผมมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ทำให้มันเร็วที่สุดนั่นเองโอเคไหมฉะนั้นนี่คือ3เทคนิคเนาะผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังเลยกันอันดับแรกคือคุณต้องมี discipline กับ emotionless ตัดอารมณ์ของคุณทิ้งทำสิ่งที่สำคัญกับคุณ doing what you hate to do but do it like you love it อันดับที่2คือการมีโฟกัสกับการทำงานการไดเอท morning routine กิจวัตรยามเช้ารวมไปถึงการที่คุณมี high แล้วก็ low อันนี้คือเข้าใจคอนเซปต์ frequency ของสมองคุณจงมี low frequency ตอนเช้าเพื่อทำงานที่สำคัญก่อนโอเคไหมแล้วอย่างสุดท้ายเลยคือการมี time calendar time blocking time management ที่คุณจะมีเวลาและบริหารเวลาได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยคือคุณต้องบริหารเวลาชัดเจนมากๆถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณทำอะไรวันนี้คุณต้องทำอะไรในแต่ละวันเวลาตอนนี้เนี่ยตอนนี้ถามตัวเองดูครับว่าตอนนี้คุณต้องทำอะไรปิดคลิปตอนนี้แล้วคุณไปทำได้เลยครับผมไม่ได้จะเบลมหรืออะไรแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าผมยินดีด้วยถ้าคุณดูคลิปมันอย่างนี้คือผมยินดีด้วยเพราะว่าคุณเก่งมากครับคุณเก่งมากกว่าคน 60% ถึง 70% ที่ดูคลิปได้ไม่เกิน5นาทีคุณคือคนคนนั้นครับและผมยินดีกับคุณด้วยเพราะคุณดูคลิปเกือบ10นาทีได้แล้วคุณจะมีโฟกัสคุณจะมีการทำงานที่หนักขึ้นคุณจะทำงานได้ดีขึ้นและชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและสุดท้ายครับผมอยากฝากคอมมูนิตี้ของผมไว้นิดนึงก่อนที่เราจะลาจากเพราะคอมมูนิตี้ของผมตั้งใจมากที่อยากจะให้ทุกคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคนที่อยากจะหาเงินผ่าน3วิธีที่ผมเคยสื่อไปก่อนหน้านี้คือ editor ที่ผมเก่งมากเรื่องนี้ tutor ที่ผมหาเงินได้ 30,000 ถึง 50,000 ต่อเดือนและสุดท้ายคือ part time job ที่ผมเคยนำเสนอ part time course ไปแล้วเนาะทำให้ผมเก็บเงิน 500,000 600,000 แรกผ่าน part time และ tutor ได้อีกหลักถึงกับล้านผมไม่ได้อยากจะมาโชว์หรือว่าอวดอะไรแต่ผมแค่อยากจะมาบอกให้ฟังว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงมันได้ครับคุณกำหนดมันเองได้ลองเข้ามาอยู่ในคอมมูนิตี้ผมดูและชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ